ดูนี่นะเดี๋ยวนี้คลายไม่เป็นอย่างนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะ ก็หลายคนไม่ นิดหน่อยนะเพื่ออะไรนะปรับสภาพเซลล์กล้ามเนื้อภายในหลังจากที่ดูนี่เป็นยังไงบ้างครับรู้สึก ผ่อนคลายดี ผ่อนคลายนะครับตร ขึ้นไหม งนี้ เบาขึ้นไหม ใช่ขาข้างนี้รู้สึกได้ว่าเบาขึ้นกำมือที่บอกว่าตึงๆเป็นไง ก็หายเลย หายเลย มันเบาเลย รู้สึกเบาดีขึ้นไง ใช่ เมื่อกี้บอกว่า มัน ปลายนิ้วปลายชี้แล้วปวด มันดึง ดึง มันดึงล้างรู้สึกว่าดึงล้างเลย แล้วตอนนี้ไปเป็นไง ตรงข้อหายดึงแล้ว หายแล้วนะครับ นี่ดีขึ้นเยอะเลยครับตรงนี้ดีขึ้นเยอะ ช่วงท้ายทอยดีแรกกับหลังทำเป็นไงกดช่วงนี้เป็นไงรู้สึก กดแล้วมันตึงหมดเลย แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง นี่ก็เหมือนกับว่ามีคนมากดเฉย ไม่รู้สึกว่าตึงไป